สวัสดีครับสวัสดีค่ะ วันนี้เราขอเสนอกิจกรรม บุญสุนฐาน กิจกรรมตักบาตรณเรือนไทยจุฬาทุกศุกร์สุดท้ายของเดือน ตักบาตรพระภิกษุจำนวน 9 รูปจากวัดสาเกต และกรวดน้ำรับพร ทั้งนี้ขอเชิญชวนทุกท่านแต่งกายด้วยผ้าไทยทุกๆวันศุกร์เพื่อส่งเสริมเอกลักษณ์ความเป็นไทย ขอเรียนเชิญนะคะ ในวันศุกร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 7:30 น.ณเรือนไทยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย